Secondary implants, how they're removed, and the process is going to be surprising for you. Now, we're now recording. secondary implant นะคะเดี๋ยวเราจะมีการเอาออกไปนะคะแล้วเดี๋ยวพี่นายก็จะประหลาดใจว่ามันอยู่ที่ไหนอยู่ยังไงกันบ้างได้ยินไหมเอ่ยได้ยินค่ะแต่มันมีตัวหนังสือขึ้นที่ต้องกดตรงไหนพี่นายกดคำว่า got it ได้เลยค่ะ What is called a toroidal field by science in classified areas, or zero-point energy, is the electromagnetic field that surrounds the body. You is the Atma and the Earth. They are the same. toroid field หรือว่าอะไรนะไอ้พวกพลังงานต่างๆที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันนะคะที่บอกว่าอยู่รอบๆตัวเรากับสนามพลังงานของโลกและรอบๆอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นพลังงานเดียวกันนะคะ That is the omnipresent hue, formed and taken shape so that things can float in a great ocean of that same energy. คือเป็นพลังงานของสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะที่ฟอร์มรูปต่างๆเอาไว้นะคะก็คือจัดสรรเป็นรูปดวงดาวอะไรต่างๆให้ได้มีประสบการณ์ลอยอยู่ตามที่ต่างๆนะคะที่ลอยอยู่ไปเหมือนกับมหาสมุทรอะไรประมาณแบบนั้น The energy that makes up an atma, the white core and all the layers, is also the pure hue. พลังงานที่สร้างแอตมานะคะที่เป็นแกนกลางจุดสีขาวตรงกลางเนี่ยนะคะก็เป็นพลังงานบริสุทธิ์จากฮิว It is the first sound or first word in certain religious books that is not known in those books. It is not a spoken word. เป็นเสียงแรกก็เป็นเสียงคำแรกนะคะซึ่งหลายๆศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยไม่รู้จักนะคะไม่เคยได้ยิน It is not a written word. มันไม่ได้เป็นคำที่เขียนขึ้นมานะถูกเขียนขึ้นมา The Series Agenda and the Parallel Time Trilogy books are doorways that lead to greater awakening far beyond the books. หนังสือ The Series Agenda และหนังสืออีก3เล่มของสกอตนะคะที่เป็น3เล่มจบนะจะเป็นหนังสือที่เป็น doorway นะคะที่ทำให้เราได้มีประสบการณ์ที่ไปไกลกว่าในหนังสือทั้ง3เล่มนี้มาก This is why we're enthusiastic about taking on the challenge to translate the Series Agenda into the Thai language properly. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรารู้สึกว่าตื่นเต้นและดีใจนะคะที่จะนำหนังสือ The Series Agenda เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยให้ได้ดีที่สุดนะคะ Part of what works in publishing and choosing to have a company hired is how they represent themselves in a professional way. ในการที่จะเลือกบริษัทที่เราจะบริษัทแปลหนังสือเนี่ยนะคะก็ขั้นตอนในการเลือกก็จะอยู่ที่ว่าแต่ละบริษัทเขาพรีเซนต์บริษัทเขาว่ายังไงบ้างนะคะ So we're working diligently on determining if we're going to hire an Italian company or a company in Singapore. ตอนนี้เราก็กำลังขมักเขม้นนะคะทำงานเพื่อจะเลือกบริษัทที่ดีที่สุดว่าจะเป็นบริษัทจากประเทศอิตาลีหรือที่ประเทศสิงคโปร์ We'll know more about this tomorrow. We're going to get on a Zoom session with the Singapore people. Perry's going to meet with the woman that may do the work. พรุ่งนี้นะคะแพรรี่เองก็จะได้ก็จะมีซูมคุยกับบริษัทของทางประเทศสิงคโปร์และรวมถึงนักแปลด้วยนะคะแพรรี่เองก็จะได้คุยกับนักแปลตรงด้วย For anybody that translates this book or these books, they're going to go on a learning curve that will be beneficial to them through the process. ใครก็ตามนะคะที่จะได้แปลหนังสือ The Series Agenda และหนังสืออีกทั้ง3เล่มนะคะคนที่จะได้แปลนี้นะคะจะได้มีประสบการณ์ในการเรียนรู้อีกเยอะเลย So we have to select the right, not just the right person, but the right company. เราก็จะต้องเลือกไม่ใช่เฉพาะคนที่ดีที่สุดนะคะคนที่ใช่ที่สุดก็ต้องเลือกบริษัทที่ใช่ที่สุดด้วย Just a little update for you. It's not what we're here to do. อัปเดตให้ฟังนะคะ We're here to go on a secondary implant removal journey. ตอนนี้นะคะเราอยู่กันเพื่อที่จะเอา secondary implant ออกกันนะคะ We do not do this or attempt to do this on Earth. เราจะไม่ทำและไม่มีความพยายามที่จะทำกันในโลกใบนี้ It has to be done with friends from out of town, very evolved beings, friends of mine, co-creators that know how to do this who were not born on Earth.
ซึ่งคนที่จะในการเอา secondary implant ออกเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเพื่อนของสกอตนะคะที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้เกิดบนโลกใบนี้และเป็นเพื่อนที่วิวัฒน์มากๆแล้วนะคะที่มาจากดาวอื่น They do not have subconscious minds like people of Earth do. เขาไม่มีจิตใต้สำนึกเหมือนที่คนบนโลกมี I am capable of removing secondary and primary implants, but I choose not to do this. สกอตเองมีความสามารถในการที่จะเอา secondary implant หรือ primary implant ออกแต่สกอตเลือกที่จะไม่ทำ Because this body was born here. I was forced into it when it was 3. เพราะว่าสกอตเองมีร่างกายบนโลกใบนี้นะคะซึ่งสกอตเองถูกมาบังคับให้เกิดมาในร่างกายนี้เข้ามาอยู่ในร่างกายนี้ตอนเมื่อเขาอายุ3 ขวบ And even though I'm capable of doing it, I want beings who have never been on this earth and who do not have implanted subconscious energy fields to conduct the implant removal. เพราะสกอตเองมีร่างกายอยู่บนโลกใบนี้ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำเลือกให้เพื่อนๆทำเพราะว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยไม่มี subconscious ไม่มีจิตใต้สำนึกแล้วก็ไม่มีคือไม่เคยได้อยู่ในสนามพลังงานโลกบนโลกใบนี้มาก่อนเลยนะคะ There may be other people on this planet that are claiming to do this work that they've gotten from my work. Like even the term secondary implant removal was not known to any of them until this work came out. อาจจะมีบางคนบนโลกใบนี้นะคะที่เคลมว่าเอา secondary implant ออกได้จากการรู้จักงานของสกอตนะคะซึ่งจริงๆแล้วงานเนี้ยไม่รู้จักได้จากงานของสกอตจากหนังสือนะคะซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครรู้จักคำว่า secondary implant เลยนะคะ Some people get excited and think that it's a way for them to make money off someone else's work, and they think and claim they do it themselves. This is not true. บางคนอาจจะตื่นเต้นนะคะแล้วบอกว่าเอาสามารถจะช่วยเอา secondary implant ออกได้แล้วก็ทำเงินได้นะคะแต่นี่คือไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องและไม่ใช่เรื่องจริง They don't have the training or the initiations or the background or permission to do it from beings beyond Earth. พวกเขาไม่มีพื้นฐานไม่ได้รับการฝึกนะคะแล้วไม่ได้รับอนุญาตจากนอกโลกนะคะเพราะการทำงานตรงนี้ได้ต้องได้รับการอนุญาต The hue, life, or the omnipresent energy has a way of teaching people better. ฮิวนะคะสนามพลังงานของฮิวเนี่ยมีวิธีการในการที่จะสอนทุกคนให้บทเรียนกับทุกคน I never contact or criticize those people online with anybody because life will teach them better all by itself. I don't need to get involved. ซึ่งสกอตเองก็ไม่ต้องมีการติดต่อตรงกับใครนะคะหรือว่าอะไรคุยกับใครตรงเรื่องนี้นะคะเพราะสกอตรู้ดีว่าฮิวจะทำหน้าที่เพื่อจะสอนทุกคนเอง My purpose for being on this planet at this time is to help bring about an unexpected transformation for individuals and then the entire planet at the right point. การจุดประสงค์ของการดำรงชีวิตของการมีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ในตอนนี้ของสกอตนะคะเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยได้ปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงได้จดจำตัวตนของตัวเองได้และปลดปล่อยโลกนี้ให้เป็นอิสระ For me to co-creatively be involved in this work means that I have been trained to conduct it, see it, go out of my body, speak through my body, and do the work. การที่สกอตเข้ามาทำงานตรงนี้ได้เนี่ยนะคะก็คือสกอตเองก็ต้องไปมีประสบการณ์ที่ออกนอกประสบการณ์นอกเหนือร่างกายไปนะคะต้องมีการฝึกฝนต้องได้รับการเรียนรู้นะคะแล้วก็มีประสบการณ์เห็นด้วยตัวเอง This work is pure telepathic. It's not psychic. งานนี้เป็นงานที่มีการสื่อสารตรงบนทางจิตนะคะ This is the pure omnipresent hue energy link we all have that is connected to the source behind all life. ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อตรงกับสนามพลังงานของฮิวหรือสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะที่มีไว้สำหรับเชื่อมต่อกับทุกสิ่งทุกสรรพสิ่ง We are telepathic beings, even if some of us don't remember that yet. พวกเราทุกคนสามารถจะสื่อสารกันทางจิตได้นะแต่เราอาจจะลืมมันไปแล้ว We are not now, nor have we ever been a physical body. พวกเราไม่เคยเป็นนะคะแม้แต่ตอนนี้เราไม่เคยเป็นร่างกายนี้เลย Obviously, what we are is quite adept at running them. จริงๆแล้วเราเป็นอะไรที่พัฒนาวิวัฒน์ขึ้นมาแล้วนะคะที่เราสามารถจะมาควบคุมร่างกายนี้ให้ทำงานได้ The problem with people on Earth is they don't know what they are that's running them, these bodies.
ปัญหาของคนบนโลกคือเราไม่รู้ว่ามีใครมาควบคุมร่างกายนี้ให้ทำงานได้นะคะนี่คือปัญหาของคนบนโลก Unless that is first awakened in a person, they cannot make progress. นอกจากว่าถ้าคนบนโลกได้รู้เรื่องราวตรงนี้แล้วนะคะการตื่นรู้ถึงจะเกิดขึ้นไม่งั้นก็เป็นไปไม่ได้ The reason for this is because they have to be co-creatively, through their ability to visualize, involved. เพราะว่าในการที่จะตื่นรู้และจดจำตัวเองได้เนี่ยนะคะจะต้องมีการใช้จินตนาการของตัวเองให้เป็นนะคะเพื่อจะเราเรียนรู้และวิวัฒน์ต่อไปได้ This becomes their own awakening direct experience because the wisdom is there in people, is just suppressed. ซึ่งเป็นการปลุกการตื่นรู้ของแต่ละคนให้ตื่นขึ้นมานะคะมันเป็นการปลุกให้เกิดการตื่นรู้จากการที่เราถูกกดให้ลืมมันไป You might want to lower your microphone a little bit there, Perry, if you can. It's booming. Is it better? No, it was pretty booming. Okay. So, a secondary implant is an artificially created holographic type of energy field that has torture and death and statements in it like, if you remember who you are, we'll eat you alive again, things like that. They're not your actual experience. Secondary implant นะคะก็คือเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมานะซึ่งในโปรแกรมนี้ก็จะมีเรื่องของความทรมานการตายความตายอย่างทรมานนะคะแล้วก็ถูกฝังเอาไว้ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆกับเราและเป็นโปรแกรมที่ทำให้เราเกิดความกลัว They are artificially implanted in you by tyrants somewhere in your past before you were born here. เป็นโปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้นะคะโดยไทรันก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบนี้ They often look like something loving and dear and a teddy bear or a crystal or something beautiful, a flowers in a vase or whatever, so that even though it's subconscious, if you saw it, you would not want to get free of it. ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอิมพลานต์ต่างๆเหล่านี้นะคะมีลักษณะที่สวยงามน่ารักอย่างเช่นเป็นรูปหมีบ้างรูปแจกันบ้างรูปดอกไม้รูปคริสตัลบ้างเลยนะคะซึ่งพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งไป Shantial and Tonaltial are two human beings from another planetary system that come to this solar system from the Galactic Alliance. ชอนทิลโทนัลทิลนะคะก็คือเป็นทำงานอยู่ในกาแล็กติกนะคะก็คือเข้ามาในสนามเข้ามาในระบบสุริยะโลกของเราเนี่ยนะคะโดยมาจากสภากาแล็กติกนะคะ They are sometimes 350 years old compared to an Earth human and look to be about 36. จริงๆแล้วเขาอาจจะดูเขามีอายุประมาณ350ปีนะคะของทางโลกแต่ลักษณะที่ดูแล้วเหมือนอายุ36ปีของคนทางโลก They're nicely dressed. They have a Galactic Alliance single-piece form-fitting uniform on, and they get great joy out of liberating people from these implants, these terrible things. เขาแต่งตัวแบบชาวกาแล็กติกกันนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์อยู่ที่ชุดของเขานะคะแต่งตัวเป็นชุดติดกันชุดเดียวแล้วเขาก็จะมีความสุขทุกครั้งนะคะที่ได้ช่วยเหลือปลดปล่อยคนบนโลกให้เป็นอิสระ They are implanted in what's called a subconscious energy field, so they're there to affect or make you fear something subconsciously to misdirect your decision making. ตัว implant ตัวนี้นะคะที่ถูกฝังไว้ที่สนามพลังงานมันจะมีผลในการทำให้เราในการตัดสินใจและทำให้เราเกิดความกลัว None of this has anything to do with the human brain. อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าไม่เกี่ยวกับสมองของเรา Real implants are not little electronic chips under the skin. implant ไม่ได้เป็นชิปที่อยู่ในผิวหนังใต้ผิวหนังนะคะ And anything you can imagine when you visualize or daydream being somewhere else in the multidimensional creation, it's not created in your brain. เวลาที่เราจินตนาการเห็นสิ่งหรือคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้คิดหรือไม่ได้เกิดขึ้นในสมองของเรา This comes from who you are running that body. แต่เกิดจากตัวตนที่แท้จริงที่มาควบคุมร่างกายนี้ให้ทำงาน And that is spherical or round in shape. นั่นก็คือเป็นลักษณะแบบกลมๆนะคะ It has structure. It is made of an energy that is not made of molecules or atoms. ซึ่งในตัวกลมๆดูตรงแท้จริงของลักษณะกลมเขาก็มีโครงสร้างนะคะไม่ได้สร้างจากอะตอมหรือโมเลกุลใด It is not nuclear or atomic in nature.
แล้วก็ไม่ได้สร้างจากนิวเคลียร์หรืออะตอมใดๆนะคะ That vast field of blackness you see in space that all little galaxies float in a Hubble Space Telescope image is not black to the Atma. สนามพลังงานอันดำมืดที่เราเห็นด้วยตาของเราเนี่ยนะคะที่จะทำให้ดวงดาวต่างๆลอยกันอยู่ได้เนี่ยจริงๆแล้วสนามพลังงานนั้นไม่ได้ดำมืดเหมือนที่เราเห็นตามภาพถ่ายต่างๆ The real person that is you, when you're out of your body outside of Earth's negative atmosphere, it appears like a white golden light everywhere. ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะก็คือแอตมาเวลาที่เราออกนอกจากร่างกายของเราเนี่ยเราจะเห็นพลังงานที่เราเป็นดำมืดเนี่ยนะคะจะรู้ว่ามันไม่ได้ดำมืดแต่เป็นพลังงานแสงสีขาวประกายทอง Daydreaming, everyone does on Earth, but they don't know what they're doing. ฝันกลางวันเป็นสิ่งที่ทุกคนบนโลกทำกันนะคะแต่พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำมันอยู่ Because no one on Earth has ever taught them that they could use it to see into the entire multidimensional creation. เพราะไม่เคยมีใครบนโลกนี้นะคะที่สอนพวกเขาว่าในการฝันกลางวันแบบนี้ละค่ะที่เราจะใช้ความสามารถตรงนี้ในการมองเห็นออกไปนอกจักรวาลนอกโลกของเรา So most people don't have a clue how to do it. ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไง More than this, they're terrified to do it. มากกว่านี้ก็คือพวกเขากลัวที่จะทำมันด้วย This is why proper preparation to awaken in others what they are as an Atma and not a body comes first before we can go into these sessions. นี่คือเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมการเตรียมตัวเพื่อให้รู้ว่าเราไม่ใช่ร่างกายที่แท้จริงนะคะแต่เป็นแอตมานะคะที่มารันร่างกายนี้เพื่อเป็นการเตรียมการให้เราสามารถจะเอาอิมแพลนตัวนี้ออกได้ When you imagine going to the beach, you first visualize it and then you move your body to a car or a bus and you go to the beach. But the car or the bus doesn't connect with you until you first visualize it. เวลาที่เราจินตนาการว่าเราจะไปชายหาดนะคะเราจะต้องเดินทางไปจะไปโดยรถบัสหรือรถโดยสารหรือรถอะไรก็แล้วแต่นะคะเราต้องมีการจินตนาการก่อนถึงจะขึ้นรถไปที่ชายหาดได้ A human brain and body does not run itself. It derives its energy charge to run from you. สมองและร่างกายนี้ไม่สามารถจะควบคุมทำการได้เองนะคะแต่ต้องมีการสั่งการและควบคุมจากตัวตนที่แท้จริงของเรา Since you're an Atma and not a physical body and not made of nuclear energy, you're not made of the space and time or the past or the future. นั่นก็คืออัตมานะคะก็คือตัวตนที่แท้จริงนะคะเราไม่มีลิมิตนะไม่มีขีดข้อจำกัดใดๆเลยไม่มีระยะทางและการเวลา You're comprised of a source energy, and we're meant to be co-creators with that source energy. เราเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ในการร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้าง When you imagine yourself up above your body, which is just daydreaming, you just see what it would be like in your imagination to see your body sitting there. จินตนาการนะคะว่าเราเห็นตัวเรานั่งอยู่ที่เก้าอี้นะคะมันก็เหมือนกับการที่เราฝันกลางวันว่าเรากำลังมองตัวเราเอง Just like you don't think about it when you imagine getting in your car and going to the store, this is the same thing but made much more expansive to connect to the multidimensional creation. มันก็เหมือนกันนะคะเวลาที่เราจินตนาการว่าเราจะไปไหนเราจะนั่งรถไปที่ไหนยังไงนะคะแต่ว่าการจินตนาการแบบนี้นะคะทำให้เราไปยังที่นอกโลกนอกจักรวาลได้นะคะซึ่งมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้มากกว่าโลกใบนี้มาก The Hu, the omnipresent living power, is one power. It's everywhere. The Hill นะคะสนามพลังงานของ Hill อยู่ทุกที่ The spherical being you are can travel on that energy without the limits of space and time, the speed of light, or gravity. ตัวตนที่แท้จริงของเราสามารถจะเดินทางไปได้ทุกที่ในสนามพลังงานของ Hill ไม่มีอุปสรรคใดๆจะหยุดได้เลยนะคะ Since you are comprised of energy from the source itself, before time and space was created, how old are you? ในเมื่อเราเองเนี่ยนะคะเป็นสนามพลังงานจากพระผู้สร้างแล้วเป็นก่อนแล้วเราดำรงอยู่เนี่ยนะคะก่อนที่จะมีระยะทางและการเวลาอีกนะคะถามว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่กันแล้ว The problem with this question is, until people are awake enough to ask it, the Hu will not respond to deliver this awakening. คำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องถามคำถามนี้กับตัวเองนะคะถ้าเราไม่ถามคำถามนี้หรือไม่รู้เรื่องนี้ฮิวก็จะไม่ตอบรับในสิ่งที่เราต้องการที่จะรู้มากไปกว่านี้นะคะ
The living omnipresent power, the hue, is a living energy that requires we co-creatively imagine with it correctly. พลังงานของพระผู้สร้างพลังงานของการดำรงอยู่นะคะต้องการให้พวกเราร่วมสร้างสรรค์จินตนาการอย่างถูกต้องเพื่อร่วมสร้างสรรค์กับพลังงานของพระผู้สร้าง Imagine being in space above Earth's atmosphere looking at the polar ice caps of the planet and the barren moon. จินตนาการว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือโลกของเรานะคะเห็นขั้วโลกนะคะแล้วก็เห็นพระจันทร์ของเราที่หมุนอยู่ด้านที่ไม่หมุนรอบตัวเองเลย Here you find Ambassador Trillian 18 feet tall, showing you a body form he had over 1 billion years ago, the Atma hovering above it. นี่นะคะพี่นายจะเห็นAmbassador Trillianนะคะที่สูงประมาณ18ฟุตนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของ Trillian Master Ramu is here. You know what he looks like, and Master Opelum and Etta Din, both Drens hovering above Master Trillian. Master Ramu กับ Master Opelum ก็มานะคะเอตตากับเดนก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ลอยอยู่เหนือ Trillian นะคะ The top silent mentor is here, and Satnam as well, hovering up behind Etta and Din. Top Silent Mentor และสัตนามก็อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ลอยอยู่เหนือเอตตากับเดนขึ้นไปอีก And Satnam is there too. สัตนามก็อยู่ที่นี่ They are here to make sure things go smoothly. เขามาอยู่ที่นี่เพื่อให้ทุกอย่างเรียบร้อยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ There is a ship about 30 feet across with a blue anti-gravitic light around it with 3 semi-spheric pods in the bottom, hovering nearby. มียานที่กว่าความยาวตัวยานประมาณ36ฟุตนะคะซึ่งมีลำแสงสีฟ้าอ่อนรอบตัวยานนะคะด้านล่างก็เป็นเหมือนเป็นลูกวงกลม3อันนะคะอยู่ใต้ยานนะคะบินอยู่รอบๆแถวๆนั้น You can see through the hull and you see 3 other couples, about 36, human, running the ship and 2 sitting in the back seats with their eyes closed and their heads on their chest. เราจะเห็นคู่สามีภรรยา3คู่นะคะบังคับยานอยู่แล้วอีก1คู่อ่อนเหมือนกันนั่งหลับอยู่ด้านหลังยาน Those 2 beings, Shantiel and Tonaltiel, are standing to each side of you. They look to be about 36 and คู่สามีภรรยาที่นั่งอยู่หลังยานนะคะก็คือชอนทิลกับโทโนทิลซึ่งตอนนี้แอดมาอยู่กับข้างๆพี่นายแล้วอายุก็ประมาณ36ปีนะคะ Shantiel and Tonaltiel are several hundreds of years old and much different than Earth humans. ซึ่งชอนทิลกับโทโนทิลมีอายุจริงๆทางโลกของเขาประมาณ300กว่าปีนะคะแตกต่างจากอายุของคนบนโลกเรา They don't have subconscious minds. พวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกหรือความกลัว They did not grow up on Earth. พวกเขาไม่ได้เติบโตบนโลกใบนี้ They do not have implants. พวกเขาไม่มี implants They have the equivalent of 10 PhDs to an Earth person by the time they're 10. พวกเขามีปริญญาเป็นด็อกเตอร์นะคะ10 ใบตอนที่เขาอายุตั้งแต่10 ขวบ This is why, instead of me doing the secondary and primary implant removal, I co-creatively work with them so they do it. นี่คือเหตุผลว่าทำไมสกอตถึงเลือกที่จะไม่เป็นคนทำ secondary implant removal เนี่ยนะคะแต่เลือกให้เพื่อนๆของเขาเป็นคนทำแทน I'm capable of guiding you here and anywhere in the multidimensional creation and speak through my body because I'm out in space with you right now. It sounds English, but we're having a telepathic communication. ซึ่งสกอตเองเนี่ยนะคะที่เขาทำได้ก็คือไกด์พวกเราเนี่ยนะคะมาเอา implant ออกหรือว่าพาไปยังมิติต่างๆได้นะคะ Out here in space, while your body's asleep in the trance state back on Earth, you can understand anything. เวลาที่เราหลับเนี่ยนะคะเราออกนอกร่างกายเราจะสามารถเข้าใจได้ทุกอย่างนะคะ Because you are the spherical being and part of the source energy, and you plug into that, and then you have access to know anything. เพราะเราเองเป็นลักษณะกลมเหมือนพระผู้สร้างและเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างฉะนั้นเราสามารถจะเชื่อมต่อและรู้ได้ทุกอย่าง You have a body that looks to be about 36, like you on Earth, but perfect, flawless, trim, beautiful. It's a prototype. ร่างกายของพี่นายเองนะคะร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36ปีนะคะก็คือหุ่นกระชับหุ่นสวยงามเลยนะคะ It looks human and normal, but it is made of energy. It's not a physical body. ลักษณะก็คือเหมือนกับคนลักษณะเหมือนคนทั่วๆไปนะคะแต่เป็นร่างกายทางพลังงาน
When that body looks up smiling, which you're doing now, you see the spherical being, bright and luminous, hovering above you. ก็คือร่างกายของพี่นายก็ยิ้มนะคะมองขึ้นไปเห็นอัตมาตัวตนของพี่นายก็มองมาอย่างร่างกายพี่นายก็ยิ้มให้พี่นายเนาะ Chantyal and Tonaltial standing to each side of you smile at you. You look at each one and thank them for being here. ชอนทิวกับโทโนทิวนะคะอยู่ด้านข้างของพี่นายนะคะแล้วก็มองไปที่นายแล้วพี่นายก็ขอบคุณที่พวกเขามาอยู่ตรงนี้ When they communicate with you, it's in Thai, but you can also understand Galactic Standard English out here. เวลาเขาพูดกับพี่นายเขาพูดเป็นภาษาไทยนะคะแต่พี่นายเองก็สามารถเข้าใจภาษากาแล็กติกของเขาเหมือนกัน Pure telepathy and the way that it works understands all languages. การสื่อสารตรงหรือการสื่อสารทางจิตเนี่ยนะคะทำให้เราเข้าใจได้ทุกภาษา But unless the body on Earth and brain is trained to accept this, you can't experience this back on Earth. การที่เราจะเข้าใจตรงนี้ได้นะคะนั่นคือสมองและร่างกายของบนโลกเราต้องได้รับการฝึกและการสอนมาถึงจะเข้าใจได้ When you look up, this is the energy body that looks like you. You see this spherical being you are and a huge electromagnetic field of energy around it, like the one that goes around the Earth. พี่นายตอนนี้คือร่างกายของพี่นายที่เป็นร่างกายพลังงานนะมองขึ้นไปยังตัวตนที่แท้จริงของพี่นายที่เป็นแอตมาเห็นสนามพลังงานอันใหญ่มากเลยนะคะที่อยู่รอบๆสนามร่างแอตมาของพี่นาย In that field of energy is planted, when a subconscious field, a device that has terror and death in it. It's not your experience, but it influences how you decide things on Earth. ในสนามพลังงานของพี่นายนะคะมันมี device หรืออุปกรณ์อะไรบางอย่างและที่ถูกฝังเอาไว้ซึ่งบรรจุไปด้วยเรื่องของความตายความทรมานต่างๆ They take the form of something pleasant or beautiful, so you wouldn't dare remove them. ซึ่งในตัวที่มันถูกฝังเอาไว้เนี่ยนะคะมันจะอยู่ในลักษณะของอะไรต่างๆที่มันสวยงามหรือน่ารักทำให้เราไม่อยากกำจัดมันทิ้ง Very diabolical. This was done to you before you were born. ซึ่งแต่ว่าไอ้ตัวนี้นะคะตัวอิมแพลนที่ฝังไว้มันเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมโหดร้ายมากเลยนะคะแต่ว่ามันถูกฝังเอาไว้ก่อนที่เราจะมาเกิดยังโลกใบนี้ There are usually 3 secondary implants that keep people from being aware of the primary implant that made them unaware of themselves as an Atma. โดยปกติโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะจะมี implant ไอ้ secondary implant นะ3ตัวหลักๆเนี่ยนะคะที่ทำให้คนเนี่ยอยู่ในความกลัวทำให้เราจดจำตัวเองไม่ได้ Not knowing consciously who we are as the Atman and not a body is because of subconsciously implanted terrorizing programs. การที่จำไม่ได้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงแต่ว่าคือแอตมาคือตัวตนที่แท้จริงของเราเกิดจากไอตัว implant ตัวนี้นะคะที่เกิดมีความตายความทรมานอย่างทุกข์ทรมานทำให้เราไม่อยากจดจำ This is what Chantyal and Tonaltial are telling you. นี่คือสิ่งที่ชอนชิวกับโทโนชิวกำลังพูดกับพี่นาย When you look up at this huge electromagnetic field, like a big thing comes out the top of the sphere you are and in the bottom, just like it does on planet Earth, there's also one around the physical appearing body you have out here in space. พี่นายเรามองขึ้นไปนะคะที่ตัวตนที่แท้จริงของพี่นายนะด้านบนนะคะกับด้านล่างนะคะแล้วก็ทางด้านของร่างกายทางพลังงานพี่นายก็มีตัว implant ตัวนี้อยู่ There's also one like that around your body back on Earth. People call the aura, but it isn't close to your body. It looks much different than people on Earth understand. แล้วก็มีอันหนึ่งนะคะอยู่ที่ติดที่สนามพลังงานที่ร่างกายของพี่นายที่นั่งอยู่บนโลกซึ่งคนบนโลกเรียกว่าเป็นออร่านะคะแต่จริงๆแล้วออร่าของคนบนโลกกับงานที่เราทำอยู่มันต่างกันมากเลย This work is far beyond psychic work that only works with the lower energies of the lower dimensions, which are in competition between positive and negative. ซึ่งในการทำงานตรงนี้นะคะมันเหนือจากการทำงานของคนบนโลกซึ่งเป็นการเรื่องของการคำทำนายทายทักอะไรประมาณแบบนั้นนะคะซึ่งเป็นสนามพลังงานที่ต่ำกว่าสนามพลังงานที่อยู่ที่เรากำลังทำงานกันอยู่ Those kinds of things are turned off when you're out here with us, outside of Earth's atmosphere. ซึ่งไอ้ตัว implant อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะมันจะถูกปิดเมื่อเวลาที่พี่นายออกลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลกWhen you look up at the energy field, and you have this physical form they can see that's made of pure energy, it's an extension of the Atma. You can see 3 objects in that field.
พี่นายที่เป็นร่างกายทางพลังงานเนี่ยนะคะมองขึ้นไปที่สนามพลังงานที่ตัวตนของพี่นายจะเห็นอยู่3จุด One is behind in the other side of the sphere, about in the fifth layer. One is to the left in the fourth layer, and one is to the lower right in the second layer. อันหนึงนะคะอยู่ทางไปด้านหลังของแอตมาตัวตนของพี่นายนะคะอยู่ประมาณช่วงที่มันเป็นสนามพลังงานชั้นที่5นะคะอีกอันอยู่ด้านซ้ายอยู่ชั้นที่4อีกอันอยู่ด้านฝั่งขวา These are layers in the electromagnetic field, not within the atma, not part of the teardrop color layers, not the white core. ไอ้ที่เราเรียกว่าเป็นเลเยอร์เนี่ยนะคะมันเป็นชั้นของสนามพลังงานนะคะไม่ได้อยู่ในแอตมาไม่ได้อยู่ในใจกลางสุดใจกลางพลังงานของพี่นายที่เป็นแสงสีขาว Subconscious implant programs to control you cannot be placed within the atma itself. ไอ้ตัว implant ตัวนี้นะคะที่ถูกฝังเอาไว้เนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปฝังในตัวตนที่แท้จริงของเราได้ They are made of energy of lower space and time and molecules and atoms, and they do not go into the atma energy, which is pure hue. เพราะตัว implant ตัวนี้มันถูกสร้างขึ้นมาในที่ lower world นะคะมันจึงไม่สามารถเข้าไปที่ atma ตัวตนที่แท้จริงของพี่นายได้เพราะนั่นคือพลังงานที่มาจาก upper world. These objects are made to influence your nervous system back on Earth so that your little brain and you think you're making right decisions about waking yourself up when you're not. ไอ้3ตัวนี้นะคะที่มันจะมีผลกับการที่ทำควบคุมตัวเราทำให้เราจดจำทำให้เราไม่สามารถจะตื่นรู้ได้และควบคุมระบบประสาทของเรา You know you've already awoken enough to make correct decisions. That's why you're here now. ตอนนี้พี่นายก็รู้มาพอสมควรแล้วนะคะทำให้เราตัดสินใจทำให้พี่นายเนี่ยมาอยู่ในวันนี้กับพวกเราได้ Let's take a look at the one that's up in the electromagnetic field that surrounds the atma behind you, out in the fifth layer, I think. อันแรกนะคะให้เราไปที่อันแรกก่อนที่อยู่ทางด้านหลังอัตมาตัวตนของพี่นายที่อยู่ที่สนามพลังงานประมาณชั้นที่5 I'm calling it fifth layer, but really the electromagnetic field is one field of energy. Just trying to give you a perspective of how far out is in that field compared to the different layers of the teardrops in the atma you are. ที่สกอตเรียกคำว่าเลเยอร์ที่5เนี่ยนะคะก็คือจริงๆแล้วสนามพลังงานมันมีอันเดียวใหญ่ๆแต่มันกว้างใหญ่มากนะคะแต่พยายามเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันอยู่ช่วงตรงไหนของสนามพลังงานถ้าเปรียบเทียบกับตัวแอตมาของเราอะนะคะที่มีหยดน้ำอยู่แต่ตัวนี้คือมันอยู่ในสนามพลังงานนอกตัวตนของเรานะนอกแอตมา There are beings I want to make sure you're aware of here. Etta and Din are here, Satnam, the top silent mentor, and even my cat Starlight that passed away, who resides now with Satnam in the Atma plane. He's here too. ก็อยากให้พี่นายได้รู้นะคะว่าตอนนี้นะคะก็มีเอตตากับเดนนะคะอยู่ที่นี่แล้วก็มีท็อปซาเลนเมนเทอร์นะคะแล้วก็มีแมวสตาร์ไลท์ของสกอตก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันซึ่งตอนนี้แมวของสกอตเนี่ยนะคะเลือกที่จะอยู่ไปเรียนรู้กับสัตว์น้ำ Because I was able to escort him to above the void. He no longer has to incarnate as a human or a cat. He doesn't even have to incarnate at all if he doesn't want to. เพราะว่าสกอตเองเนี่ยนะคะเป็นคนพาสตาร์ไลท์เนี่ยให้ขึ้นไปอยู่เหนือบอยไปเลยนะคะซึ่งสตาร์ไลท์เองเขาก็มีโอกาสที่จะเลือกคือไม่จำเป็นต้องมาเกิดมามีร่างกายนี้อีกนะคะ I want to make sure you understand the perspective that Atmas run animal bodies too. อยากให้พี่นายได้เข้าใจเรื่องราวนี้นะคะเพื่อรู้ว่าอัตมาเองก็มีการรันและควบคุมร่างกายที่เป็นสัตว์ด้วยเหมือนกัน Life on other worlds, spacefaring races, and humans do not live like people on Earth do. ชีวิตบนดาวดวงอื่นนะคะเขาไม่ได้มีชีวิตเหมือนคนบนโลก Now let's get back to the Atma hovering above your physical appearing form. That object back behind the other side of the Atma in that electromagnetic field looks kind of like, how do I describe it? It's a very unusual looking off. It's brilliantly lit in the blue golden light, and it looks like kind of like a flattened sphere, like an oval with points coming out each end, tapered to a point. It's something that's very beautiful to look at.
กลับมาที่ไอตัว implant ตัวนี้ที่ฝังอยู่ที่แอดมาตัวตนที่แท้จริงของพี่นายที่อยู่ด้านไปทางด้านหลังเนี่ยนะคะซึ่งลักษณะเนี่ยมันก็คือจะเป็นออกสีน้ำเงินทองนะคะสีน้ำเงินทองลักษณะเหมือนเป็นรูปไข่ด้วยแล้วมันเหมือนกับมีไอปลายแหลมๆเนี่ยออกมาซึ่งมันสวยอะลักษณะมันแปลกแต่ก็สวยนะคะ When it was put in you, I'm sure you were told that it's a beautiful thing. Don't get rid of it. ก็มั่นใจเลยว่าตอนที่เขาเอา implant เนี่ยมาฝังในสนามพลังงานของพี่นายอ่ะก็ต้องบอกพี่นายบอกว่ามันสวยนะอย่าเอาออก It just contains images of torture and death and things that say things like, if you try to remember who you are, we'll eat you alive again. ซึ่งในนั้นนะมันก็คือเหมือนกับเป็นบันทึกอะนะคะเป็นเรื่องราวที่บอกพี่นายว่าถ้าพี่นายจะพยายามจดจำตัวเองได้นะคะพี่นายจะถูกฆ่าตายและถูกกินตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เลยกินสดๆเลย Of course, this isn't true because those tyrants are no longer in our solar system. อันนี้ไม่จริงนะคะเพราะว่าไทยแลนด์เนี่ยตอนนี้เขาไม่มีใครอยู่ในชั้นบรรยากาศไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเราอีกต่อไปแล้ว As of this implant removal session, they will never be able to approach you again. แล้วก็เวลาที่เราเอา implant ออกไปแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เองพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเอา implant มาฝังตัวของมาฝังพวกเราได้อีกแล้ว Ambassador Torellian, standing 18 feet tall, has his two thumbs up with a golden sphere of light around each one, and the Atma he is hovering above that form. Ambassador Torellian สูง 18 ฟุตเนี่ยนะคะก็คือยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2นิ้วนะคะก็คือมีพลังงานส่งผ่านมายังตัวนิ้วโป้งทั้ง2แล้วเขาก็มีแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกาย He's here to bring energy from above the void into the area. When we remove the implant, it will be sealed over, and a certain wisdom will be added to you. ทอร์เรียนเองนะคะดึงจากพลังงานที่เหนือวอยขึ้นไปเนี่ยนะคะส่งไปยังไอตัว implant ตัวนี้นะคะที่ถูกเอาออกไปเนี่ยนะคะเพื่อไปซีลตรงนี้คือปิดพลังงานตรงนี้ให้สนิทนะคะแล้วใส่พลังงานของการตระหนักรู้ลงไป This wisdom will instruct you in ways so you cannot be tricked again. ซึ่งพลังงานการตระหนักรู้ตรงนี้นะคะจะนำความเป็นอิสระให้กับพี่นายแล้วพี่นายจะไม่ไปหลงกลติดกับดักใครอีก Now you're going to see Chantil and Tonatiel move through space, the physical forms and the atmosphere hovering above their bodies. They're going to go out there, and they appear small to the energy field surrounding you. And they're going to reach in with their left hand and her right hand, and they're going to move it out of your field of energy and spin it around in the space between them. ชอนทิวกับโทนันทิวเนี่ยนะคะเขาลอยเข้าไปตรงในสนามพลังงานของพี่นายนะคะชอนทิวใช้มือขวาโทนันทิวใช้มือซ้ายนะจับไอตัวนี้ขึ้นมานะคะตัวอิมพลานตัวนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็หมุนมันขึ้นมาออกมาจากตรงนั้นนะคะ They're starting to giggle. This is very uplifting. To take something that is suppressive out of another being's energy field is very fun for them, uplifting. ซึ่งพวกเขาสนุกนะคะแล้วพวกเขาก็ชอบเพราะว่าพวกเขาเป็นการช่วยปลดปล่อยคนให้เป็นอิสระพวกเขาจะมีความสุขและชอบมาก This is really how it is for all of us. นี่นะคะก็คือเป็นสำหรับเราทุกคนนะคะพวกเขาจะมีความสุขที่ได้ช่วยปลดปล่อยคนให้เป็นอิสระ Tonatiel is going to reach in with her right hand, and energy is coming from her hand, from the atmosphere she is, filling in that hole where this device was placed. So it's smooth electromagnetic hue energy. ซึ่งโทโนทิวนะคะเขาใช้มือขวาของเขานะคะก็คือยื่นไปรับพลังงานของฮิวนะคะแล้วส่งตรงไปยังพอเราเอาออกไปแล้วมันจะเป็นหลุมนะคะก็จะส่งไปตรงนี้เพื่อไปปิดตรงนี้เติมพลังนี้ให้เต็ม You're going to see a beam of golden white light come from Torellian's thumbs, and it's going to enter that area and then go into the white core of you as the Atma to make you wise about such things. แล้วพี่นายจะเห็นทอร์เรียนนะคะส่งแสงเป็นลำแสงนะพุ่งตรงมาจากที่ปลายนิ้วโป้งนะคะไปยังตรงที่อิมแพลนตัวนั้นอยู่แล้วก็ส่งตรงไปที่ใจแกนกลางพลังงานของพี่นายที่อยู่แอดมานะตรงกลางนะคะทำให้พี่นายมีความตระหนักรู้และตื่นรู้ขึ้น You're going to watch Chantil and Tonatiel watch this spinning, crystalline looking, weird looking, but beautifully luminous thing begin to dissolve away and vanish. พี่นายจะเห็นว่าชอนจิวกับโทนจิวเนี่ยเขาหมุนในตัวนี้กับอิมแพลนตัวนี้ขึ้นมานะคะที่ลักษณะมันแปลกๆแต่สวยงามมากนะคะพอมันหมุนไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่ามันจะค่อยๆกำจัดคือหายไปเลยนะคะ
It's not important to see the torture and death and statements in it because it's artificial anyway. มันไม่จำเป็นต้องไปเห็นว่าไอ้การทรมานหรือการตายมันเป็นยังไงนะคะ มันไม่มีอะไรต้องน่าดู You have one in the fourth layer, which is a little bit lower than this this electromagnetic field that surrounds the atma, and it looks kind of like a sword. อีกอันหนึ่งนะคะที่อยู่ทางด้านซ้ายที่อยู่ที่สนามพลังงานประมาณชั้นที่4นะคะมันอยู่ต่ำลงมาจากอันแรกนะลักษณะดูเหมือนเป็นดาบ Has a gold handle and a big faceted oval-shaped emerald stone in the hilt. มันไอ้ด้ามจับเนี่ยมันเป็นเหมือนทองนะคะแล้วก็ไอ้ตรงที่มันก่อนที่จะเป็นคมมันจะเป็นออกสีเงินนะคะแล้วก็จะเป็นคล้ายๆเป็นหินอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ The blade of the sword is a blue-green glowing light. ไอ้ตัว Looks like the edge of a sword. ไอ้ตัวไอ้คมดาบเนี่ยมันมาเป็นแสงเป็นออกเป็นหินสีน้ำเงินเขียวนะคะลักษณะเหมือนกับเป็นหินของชาวอียิปต์ Clever implant because it tells you subconsciously that this is a good thing that helps you cut through illusion and find truth. It doesn't do that. มันเป็นเรื่องฉลาดมากเลยนะคะที่เขาใช้ลักษณะแบบนี้มาติดไว้ที่ฝังไว้ที่พี่นายเพราะเหมือนกับบอกว่ามันเป็นดาบที่ช่วยให้พี่นายเนี่ยตัดเรื่องราวความไม่เป็นจริงอะไรต่างๆออกไปได้คือดาบนี้ทำให้พี่นายคิดว่าพี่นายจะเห็นแต่ความเป็นจริงเท่านั้น Chantiel and Tonatiel are going to reach in and grab the sword together at the hilt, both their fists, the right hands fit around it, and then they're going to just squeeze the handle. And you're going to see it shrink down inside their fists. They open their hands. There's a little marble-shaped golden light that dissolves away into the hue. ชอนทิวกับโทโนทิวก็ใช้มือขวาของเขาคนละมือเนี่ยนะคะจับไปที่ด้ามดาบนะแล้วก็เหมือนกับไปบีบมันนะคะแล้วด้ามดาบเนี่ยค่อยๆเหมือนกับละลายแตกหายไปแล้วมันจะกลายเหมือนกับเป็นหินลูกแก้วอะไรอยู่เนี่ยนะคะเหลืออยู่แล้วมันก็ค่อยๆแตกแล้วละลายหายไป This image of a sword where it was is smoothed over by their hands at a distance until it's smooth electromagnetic field, a smooth aura surrounding the spherical you, the real you. ไอตัวดาบตรงนี้นะคะมันอยู่ตรงนั้นนะมันเหมือนกับรู้สึกว่ามันส่งมาผลมาถึงไอตัวแอดหน้าของพี่นายแล้วก็คือร่างกายที่เป็นทางพลังงานด้วยนะคะ You have another one in the second layer of the electromagnetic field, kind of, it's not really a layer, but it's just floating in there, which would be parallel to the second layer that surrounds the white core of your being, but it's out in the field that surrounds you as the spherical atma. อีกอันหนึ่งคือไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ชั้นพลังงานที่ประมาณเท่าไหร่นะคะแต่มันอยู่ตรงใกล้ๆแกนกลางพลังงานของพี่นาย This one is taking the shape of a beautiful faceted 10-carat diamond ring. ลักษณะของอันนี้นะคะลักษณะเหมือนเป็นแหวนเพชร10 กะรัตนะคะ Why would you want to get rid of that if you knew it was there? นี่ถามว่าถ้าเกิดพี่นายรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นพี่นายจะอยากกำจัดมันหรือเปล่าเห็นมันสวยดีก็อยากเก็บมันเอาไว้ So if you happen to discover it, you would just say, "Oh, that's pretty," and you'll leave it alone. พอพี่นายรู้ว่ามันตรงนี้มันสวยดีแล้วอยู่ตรงนั้นก็คือปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละไม่ทำอะไรกับมัน These terrible devices are easy to see for Galactic Alliance personnel and master teachers. ซึ่งไอ้ตัว device ตรงนี้เนี่ยนะคะมันง่ายมากเลยที่ Galactic เนี่ยนะคะเขาจะเห็น They are not fooled by them. พวกเขาไม่หลงกลพวก implant พวกนี้นะคะ This is why I have them remove the implants and not me. นี่คือเหตุผลว่าทำไมสกอตถึงให้เพื่อนๆเป็นคนเอา implant ออกไม่ใช่สกอตทำด้วยตัวเอง I choose to do this way for now so that the work is really beneficial to you and your own direct experience. ตอนนี้สกอตเลือกทำงานในรูปแบบนี้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่นายเองนะคะณเวลานี้นะคะ Chantiel is going to put his forefinger into the shaft of this ring and hold it up in front of his counterpart, Tonatiel. อันนี้ต้องขออภัยนะอาจจะแปลไม่เข้าใจอะไรนะคะชอนทิวนะคะเขาใช้มือของเขานะคะนิ้วที่4นะคะไปจับแหวนในนี้ของเขาไปจับแหวนอันนี้ขึ้นมานะคะ They have a lot of creative fun destroying these things. She just breathes on it and it disintegrates.
คือพวกเขาก็คือทำลายไอ้แหวนแหวนเพชรวงนี้ไปเลยนะคะพวกเขามีความสนุกในการที่จะทำลายมัน Ashantiol moves his hand through the field where this object was, and it smooths out. Ambassador Torellian sends a beam of white golden light into it to brighten it. Then it goes into the white core of the Atma that this field surrounds and makes it brighter. That's going to affect your body on earth and your consciousness there. อ่าพอไอแหวนเพชรตัวเนี้ยมันถูกทำลายไปแล้วเนี่ยนะคะชอนทิวเขาก็คือใช้พลังงานนะคะคือเอาไปแปะทำให้พลังงานตรงเนี้ยมันเรียบเสมอกันเหมือนไอ้ดาบเมื่อกี้นะคะพลังงานก็คือจะถูกแปะให้เรียบแล้วทอร์เรียนเองก็ส่งพลังงานเนี่ยมาแปะแผลตรงเนี้ยนะคะแล้วส่งเข้าไปยังที่คอยในจี้ของพี่นายแล้วส่งกลับมายังร่างกายของพี่นายบนโลกนี้ And this will make you more aware of the primary implant, which is a much more serious matter. But it means that when it turns on to give you fear, you can choose not to give it energy and turn it off. นี่คือเป็นวิธีการเตรียมตัวนะคะเวลาที่primary implant มันมีการทำงานนะพี่นายสามารถที่จะเลือกไม่ไปโฟกัสไม่ไปอะไรกับมันอย่างนะคะได้ In other words, you begin to have mastery over negative things. อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าพี่นายก็คือสามารถที่จะเลือกที่จะควบคุมสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ต้องการได้ The primary implant has real experiences you went through about torture and death and the real implant. So at some point, this will be removed, but not on Earth. primary implant นะคะก็จะเป็นตัว implant ที่เป็นเรื่องราวที่พี่นายได้เคยมีประสบการณ์ตรงมาจริงๆนะคะแล้วการเอาออกเนี่ยก็คือไม่สามารถเอาออกได้บนโลกใบนี้ Sitting in the white chair in the spherical chamber aboard the Emerald Star Cruiser will take place for you at some point. การเอาออกนะคะต้องขึ้นไปนั่งบนยานที่อยู่บนดาวเสาร์นะคะในยานของกาแล็กติกนะคะมันจะเกิดขึ้นกับพี่นายเมื่อถึงเวลา You can do that in a future session. ในเซสชันในอนาคตเนี่ยนะคะข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะทำตรงนี้กันนะคะ Remember, the implant is in a field of energy that surrounds the spherical being you are, not the body. อย่าลืมนะคะว่า implant ตรงนี้นะคะก็คือถูกฝังไว้ที่สนามพลังงานไม่ได้ฝังไว้ในร่างกาย So when we go there, it is the physical appearing form that's flawless, made of energy, that sits in that chair and you hover above it. เวลาเราไปกันที่นั่นนะคะหมายถึงไปที่ดาวเสาร์นะคะเราไปด้วยร่างกายที่เป็นพลังงานแล้วไปนั่งบนเก้าอี้นั้นนะคะเราก็จะทำกันแบบนี้ And the Savior's Agenda reveals how Mark Sandfield and Janet Carter sat in that chair to recover fully who they really are. ซึ่งในหนังสือ The Serious Agenda ได้บอกไว้นะคะว่า Mark Sansfield กับ Janice Carter เนี่ยเข้าไปที่นั่นแล้วทำยังไงในการเอา secondary เอา primary implant ออกก็ทำปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ Along the way, you gain the wisdom and the ability to command this primary implant before it's removed. ในการก่อนที่เราจะมีการเอา primary implant ออกนะคะตั้งแต่นี้ไปพี่นายก็มีความสามารถในการที่จะควบคุม implant นั้นได้นะคะก่อนที่เราจะมีการเอามันออกจริง ๆ And this way, when it's gone, you will never be vulnerable to have this happen to you again. เมื่อไหร่ที่เราเอามันออกไปแล้วเนี่ยนะคะมันจะไม่เกิดขึ้นกับพี่นายอีกเลย This is wisdom. It comes from the source itself. นี่คือความฉลาดความตระหนักรู้นะคะที่ตรงมาจากพระผู้สร้าง This is why people on Earth claim to remove secondary implants. They didn't even know the term until my work was brought to the public. Cannot do this work because I don't even do it. นี่คือเหตุผลนะคะว่าคนบนโลกรู้จักคำว่า secondary implant มาจากงานของสกอตมาจากหนังสือของสกอตนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครรู้เลยว่ามันคืออะไรและงานนี้แม้จะเป็นงานของสกอตเองก็เลือกที่จะไม่ทำเองโดยตรง They would have to have the training, an entire lifetime and more, and the experience and the authority to do this work with others who actually do the implant removing. ซึ่งในการทำตรงนี้นะคะจะต้องมีการฝึกการเรียนกันมาทั้งชีวิตเลยนะคะต้องมีการปฏิบัติกันจริงๆและจะต้องมีการทำงานกับเพื่อนต่างดาวต่างมิติและต้องได้รับอนุญาตให้ทำตรงนี้ได้ด้วย This work is being done to benefit the unconscious people of Earth. งานนี้นะคะก็คือถูกสร้างขึ้นมาให้ทำสำเร็จก็คือสำหรับปลดปล่อยคนบนโลกกันนะคะ
And what this does is connect energy from Satnam's room above the void directly to the white core of your being. Of course, that was already there, but this is more conscious now. เวลาที่สกอตเชื่อมส่งฮิวไปนะคะก็คือเป็นการเชื่อมต่อจากสนามพลังงานที่อยู่ที่มิติของซัดนามนะคะมาอย่างที่คอเอเนจีของพี่นายซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเกิดขึ้นมาอยู่แล้วนะคะแต่ครั้งนี้เหมือนกับเราจะมีสติรู้ตัวได้มากขึ้นนะคะ Understand, these books and the screenplays designed for feature film development are open doorways that lead to conscious awareness of what is beyond the void. ขอให้ได้เข้าใจนะคะว่าหนังสือของสกอตนะคะแล้วก็หนังต่างๆที่จะออกมานะคะก็คือจะเป็น doorway เพื่อเชื่อมต่อกับ upper world ให้เราเข้าใจเรื่องราวต่างๆนะคะ This is the real work, purpose for this work. นี่คือจุดประสงค์ของการทำงานนี้จริงๆ When you picture your body back on Earth, you are hovering near the ceiling, looking down on it, smiling. อันนี้นะคะพี่นายก็ลอยอยู่เหนือเพดานของบ้านพี่นายนะคะแล้วก็ยิ้มให้กับพี่นายตัวร่างกายพี่นาย Turn and give thanks to the beings that joined us on this specific, particularly Shantiel and Tonatiel. Thank them. พี่นายหันไปขอบคุณบีอิงต่างๆที่เขาเข้ามาร่วมในการทำครั้งนี้นะคะโดยเฉพาะชอนทิลกับโทโนทิล You are a spherical being lighting up the room, hovering above your body, and you look down and see that there's this huge electromagnetic field around it people on Earth call the aura. พี่นายก็คือลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่นายนะคะแล้วมองกลับมายังร่างกายของพี่นายก็เห็นสนามพลังงานรอบๆร่างกายที่คนบนโลกเรียกว่าออร่า There are 3 points of white golden light in the electromagnetic field surrounding the Atma, and the same identical points in the field surrounding your body. มันมีจุด3จุดนะคะซึ่งเป็นจุดพลังงานสีขาวๆเนี่ยนะคะ3จุดที่สนามพลังงานรอบๆอัตมาตัวตนของพี่นายแล้วก็มีอีก3จุดที่อยู่ที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่นาย There's a certain wisdom in that, so when you look through these points out into the multidimensional creation to embrace the bigger God, there are no blocks in the way. ซึ่ง3จุดนี้นะคะก็เป็นจุดของการตระหนักรู้ของการรู้นะคะถ้าพี่นายมองออกไปนะคะพี่นายก็จะได้เชื่อมตรงกับพระเจ้าจริงๆนะคะพระผู้สร้างแล้วไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้เลย Your IQ and intelligence will accelerate and go onward and upward. IQ นะคะความสามารถความเป็นอัจฉริยะของพี่นายก็คือจะเพิ่มขึ้นมากๆยิ่งขึ้นไปนะคะ Because that has always been there, it's just beginning to recover and awaken. ซึ่ง IQ ของพี่นายของพี่นายเนี่ยมันก็คือไอ้ที่มากๆสูงๆมันมีอยู่แล้วนะคะตอนนี้เพียงแต่เราว่าไปจดจำมันให้ได้เท่านั้นเองนะคะ Recording of this journey will be sent to you by Perry, and it's your choice to decide if you want this made public on her YouTube channel and mine, or you want to keep it private. It's your choice. บันทึกนี้นะคะก็เป็นการขออนุญาตจากพี่นายว่าจะให้ออกภาพเป็นสาธารณะหรือว่าพี่นายจะเก็บไว้ดูเองนะคะ Making this available to other people on Earth to see how this works can be very helpful to others, but it's your choice. ถ้าเกิดว่าพี่นายจะเอาวิดีโอนี้นะออกเป็นสาธารณะนะคะก็จะเป็นเพื่อประโยชน์กับคนอื่นๆบนโลกด้วยนะคะแต่ก็เป็นทางเลือกของพี่นายว่าจะเลือกหรือไม่เลือก When you're ready, open your eyes. ลืมตาได้เลยค่ะเปิดไมค์ได้นะพี่นายมุมซ้ายที่เป็นรูปไมโครโฟนนะคะได้แล้วเอาเปิดใหม่เมื่อกี้ไปปิดอีกแล้วให้รูปไมค์ให้รูปสีแดงมันออกโอเคเป็นไงบ้างคะพี่นายปิดมันอีกแล้วพี่นายต้องเปิดใหม่ Okay. Turn back on your microphone. Interruption. Feedback. Something's wrong. It's coming from you.